Lelele chomua Lulelena kelelena cholelena Lulelena kelelena cholelena mua Lulelena kelelena cholelena Lulelena kelelena cholelena mua Terkuala kruna krunaku Terkuala kruna krunaku Musakala odiso Kruna kruna nana krunakuเสียงของบทเพลงบรรเลงผ่านเครื่องดนตรีท้องถิ่นที่บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชนชาติที่อยู่คู่กับธรรมชาติป่าไม้แหล่งน้ำที่เป็นแหล่งหล่อเลี้ยงการเจริญเติบโตของผืนนาขั้นบันไดและพื้นที่ทำกินที่ซ่อนความหมายและเรื่องราวต่างๆไว้ในบทเพลงมาอย่างยาวนานผ่านการขับร้องของผู้เล่นที่เป็นทั้งผู้แต่งเพลงและเล่นดนตรีโดยเนื้อเพลงมักจะอิงจากการใช้ชีวิตทั้งในอดีตจวบจนถึงปัจจุบันและแฝงไว้ด้วยคำสอนคติต่างๆผ่านเครื่องดนตรีที่เป็นตัวเชื่อมทั้งสองยุคเข้าด้วยกันเครื่องดนตรีประเภทดีดที่ถูกสร้างขึ้นพร้อมๆกับการตั้งถิ่นฐานทำกินจากภูมิปัญญาของชาวปากากยอหรือที่เรารู้จักพวกเขาในนามชนชาติกะเหรี่ยงด้วยโทนเสียงที่มีเอกลักษณ์และไพเราะไม่เหมือนใครผ่านการเล่นเทียบเสียงตัวโน้ตทั้ง7ที่เรียบง่ายและไม่ซับซ้อนจึงเป็นเหมือนสารเทียบเชิญให้ผมได้กลับมายังดินแดนแห่งนี้อีกครั้งในหมู่บ้านปางมาโออำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โอเคครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงในอำเภอแม่แตงนะครับที่ชื่อว่าหมู่บ้านแม่ไคในหมู่บ้านแม่ไคนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ก่อนจะเข้าไปถึงหมู่บ้านปางมาโอนะครับตอนนี้ก็แวะพักรถที่หน้าหมู่บ้านครับแล้วก็ที่นี่เป็นหมู่บ้านของชาวปากยอนะครับแล้วก็มีแม่ๆตอนนี้เขาก็นั่งเย็บผ้าอยู่หน้าหมู่บ้านครับแล้วก็มีขายกับข้าวด้วยผมก็เลยอุดหนุนกับข้าวแม่แกมานะครับก็เดี๋ยวพักรถกันที่นี่ครับแล้วก็เดินทางไปหมู่บ้านปางมะโอกันต่อนะครับตอนสมัยที่เราเรียนหนังสือนะครับชั้นประถมเนี่ยใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างครับว่าช่วงเวลาที่เราเรียนวิชาศิลปะเนี่ยอาจารย์หรือว่าครูผู้สอนเนี่ยจะชอบให้เราวาดรูปส่งนะครับวาดรูปอะไรก็ได้รูปวิวรูปอะไรนะครับเราก็มักจะวาดรูปวิว
แล้วก็มีภูเขามีท้องฟ้ามีนกแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านภูเขาแล้วก็จะมีนาพอวันเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็มีโฮมสเตย์อยู่ที่หนึ่งนะครับในหมู่บ้านปางมะโอที่ผมดูแล้วผมมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนย้อนเวลาเรานั่งไทม์แมชชีนไปดูรูปที่ผมวาดเมื่อตอนเด็กๆนะครับหรือว่ารูปที่เราวาดตอนเด็กๆรูปที่มีภูเขาทุ่งนาแล้วก็มีบ้านของชาวบ้านตั้งอยู่กลางทุ่งนาแล้วก็มีน้ำไหลอะไรประมาณนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหาโฮมสเตย์ที่ผมพูดถึงนี้นะครับในหมู่บ้านปางมะโอครับแต่ตอนนี้แวะที่หมู่บ้านแม่ไคร้ก่อนนะครับตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าอากาศเย็นสบายมากแล้วครับแล้วก็ไกลๆเนี่ยก็มีเมฆฝนเริ่มเคลื่อนเข้ามาแล้วครับชาวบ้านในหมู่บ้านแม่ไคร้เมื่อว่างเสร็จจากการทำนาหรือทำสวนก็นิยมจะเย็บเสื้อและผ้าสิ้นขายเป็นรายได้เสริมซึ่งชุดของหญิงชาวปากยอนั้นจะมีเอกลักษณ์และบ่งบอกถึงสถานะของการมีครอบครัวหรือยังไม่แต่งงานโดยจะสังเกตได้ถ้าเป็นหญิงที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนั้นนิยมจะใส่ผ้าถุงคู่กับเสื้อผ้าฝ้ายสีดำประดับด้วยลวดลายสวยงามแต่ถ้าเป็นหญิงสาวที่ยังไม่ได้ออกเรือนมักจะใส่ชุดยาวคลุมถึงน่องขาและนิยมใส่สีสดใสเป็นสีเดียวระยะทางจากหมู่บ้านแม่ไคร้ไปหมู่บ้านปางมะโอมีระยะทางราวๆ5 กิโลเมตรสภาพถนนเป็นการขี่ขึ้นทางชันและคดเคี้ยวหักศอกหลายช่วงซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะนอกจากความสูงชันแล้วถนนยังแคบและมักจะมีรถของชาวบ้านสัญจรเข้าออกอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะหน้าฝนถนนจะลื่นกว่าปกติแต่นั่นก็เป็นเหมือนความท้าทายของนักเดินทางที่ต้องการอยากจะเข้าไปดื่มด่ำกับธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้สภาพถนนจากตัวหมู่บ้านปางมะโอไปยังผืนนาขั้นบันไดพอพ้นช่วงถนนคอนกรีตในตัวหมู่บ้านออกไปสภาพถนนจะสูงชันแต่ความยากในการไปให้ถึงจุดหมายนั้นสิ่งที่เป็นอุปสรรคมากที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของฝนที่ตกลงมาค่อนข้างถี่ในช่วงหน้าฝนทำให้ถนนกลายสภาพเป็นทางผ่านของน้ำซึ่งทั้งลื่นและล่องลึกจากการซ้อของน้ำฝนที่ไหลเป็นทางโดยเฉพาะทางลงที่สูงชันและลื่นการดับเครื่องยนต์และลงจูงรถให้ไหลไปตามทางและเข้าเกียร์หนึ่งแล้วค่อยๆบีบคลัตช์ปล่อยเป็นจังหวะก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการประคองรถที่หนักและมีสัมภาระมัดเต็มท้ายรถเพื่อที่จะไปให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัยและไม่เกิดความเสียหายโอ้มันขาปิกจะกลับได้กันเนี่ย ขาปิกนี่อันนี้ฝนก็หันลงตะกี้เนี่ยต้อนรับไอ้แต่เลยอันนี้คือฝนลงต้อนรับเลยเนาะใช่ครับมา
นุ่ยเล่าให้ผมฟังว่าสาเหตุที่ผืนนาอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านออกมาไกลนั้นเหตุเพราะการทำนาต้องอาศัยแหล่งน้ำธรรมชาติในการทำนาของคนรุ่นก่อนจึงต้องออกไปแสวงหาแหล่งทำเลที่ไกลออกไปจากตัวหมู่บ้านอีกทั้งน้ำเป็นสิ่งที่ชาวบ้านให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดของแหล่งต้นน้ำจึงแยกการใช้น้ำของตัวหมู่บ้านกับผืนนาขั้นบันไดออกจากกันเพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อนสิ่งสกปรกจากน้ำที่ถูกใช้แล้วจากบ้านเรือนไม่ให้ไปปะปนกับน้ำสะอาดในผืนนาในยุคสมัยแรกเริ่มของการก่อตั้งหมู่บ้านหรือแหล่งชุมชนชาวบ้านจะตั้งชื่อของหมู่บ้านตามอัตลักษณ์และภูมิทัศน์ในที่นั้นๆหรือที่ได้พบเจอที่มีและตั้งอยู่ในชุมชนนั้นๆเช่นเดียวกับชื่อหมู่บ้านปางมะโอที่ถูกตั้งขึ้นเพราะในอดีตดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นส้มโอหลากหลายสายพันธุ์คำว่ามะโอมาจากภาษาท้องถิ่นทางภาคเหนือซึ่งหมายถึงต้นส้มโอนั่นเองพอตะวันหายไปในแนวเส้นขอบฟ้าวัฏจักรของระบบนิเวศเสียงก็เริ่มทำงานเสียงร้องของจักจั่นที่ซ่อนตัวอยู่ในพื้นป่าเสียงกบเขียดที่ประสานเสียงร้องระงมทั่วท้องทุ่งนาของข้าวที่กำลังเริ่มโตบวกกับเสียงของลมยามเย็นที่พัดมากระทบกับตัวต้นข้าวเสียดสีกันไปมาบรรยากาศช่างดูต่างกันคนละขั้วสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในเมืองแบบผมที่เสียงส่วนมากที่ได้ยินจะเป็นเสียงของรถที่วิ่งไปมาบนท้องถนนตั้งแต่ยังไม่ลืมตาตื่นจนถึงหลับตานอนผมเริ่มจัดการกางเต็นท์เป็นที่หลับนอนถึงแม้บ้านของครูหนุ่ยจะมีที่นอนผ้าห่มหมอนมุ้งที่ครูได้จัดเตรียมไว้อย่างสะอาดสะอ้านแต่ด้วยความเคยชินกับการนอนต่างที่ต่างทางที่ต้องนอนในเต็นท์จึงจะหลับตาลงได้ในยามที่ต้องพัดถิ่นเปลี่ยนที่นอนการกางเต็นท์นอนข้างๆนาข้าวที่มีเสียงกบเขียดจักจั่นและเสียงของนกที่กำลังเริ่มบินกับรังจึงเป็นเหมือนการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่สำหรับผม ค
พอตะวันตกดินครูหนุ่ยกลับมาหาผมที่โฮมสเตย์กลางนาพร้อมกับอาหารเย็นและเครื่องดนตรีคู่ใจเสียงเต้นาถูกบรรเลงขึ้นข้างกองไฟที่ถูกก่อขึ้นท่ามกลางความเงียบที่มีเสียงของธรรมชาติช่วยกันประสานเสียงร้องเตนาคือเครื่องดนตรีประจำท้องถิ่นของชาวปากากยอจัดอยู่ในประเภทดีดซึ่งในอดีตกว่าจะสร้างขึ้นมาได้สักชิ้นหนึ่งต้องกินเวลาอย่างยาวนานกว่าจะแล้วเสร็จเพราะด้วยขั้นตอนที่ต้องยึดตามประเพณีต่างๆมากมายตั้งแต่การเลือกไม้ที่จะนำมาสร้างต้องดูเลือกวันเช่นการออกไปหาไม้ได้เฉพาะคืนวันเพ็ญเดือน12เท่านั้นตามความเชื่อว่าจะได้ไม้ที่ดีที่สุดพอได้ไม้มาก็ต้องเอาไปฝังดินไว้ตามทาง3แพร่งให้ครบ1อาทิตย์ค่อยขุดมาขึ้นรูปแล้วปีต่อไปถึงจะขึ้นสายได้ตามจารีตประเพณีซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีเรื่องเล่าของเตนาที่แตกต่างกันออกไปละทีละทีละทีชาปูคูโลวาละทีชาปูเซเดเกเวเตนาปูอาดิเกเวเตนาปูเฮลดาเฮลดาle blanc na ho et le na ho notre race de na ho il se fait à mon beauเดินทางทำหาเส้นทางยิ่งคนยิ่งเจอยิ่งทำยิ่งรู้ยิ่งทำยิ่งเป็นเมื่อเราลงทางเรายังดื้อไปยิ่งลงเส้นทางข้างหน้าจะพบทั้งรกทั้งตันเมื่อเราลงทางคิดหาทางย้อนคืนกลับเส้นทางไม่ไกลเกินจากคนหาคำตอบเส้นทางที่เดินน่าจะมีหลายเส้นทางสำคัญที่เราจะเลือกเดินไปทางไหนวิถีท้องถิ่นจารีตความเชื่อสัมพันธ์คือองค์ความรู้สั่งสมกันมาเนิ่นนานมาร่วมประสานถักทอสายใยปัญญานำความเข้มแข็งและสุขกลับคืนชุมชนเสียงเตนาของครูหนุ่ยเงียบลงพร้อมกับความมืดมิดมีเพียงผมอยู่ลำพังที่โฮมสเตย์เพราะครูต้องกลับไปนอนที่บ้านในตัวหมู่บ้านคงมีเพียงหนังสือเล่มที่ผมยังอ่านไม่จบอยู่เป็นเพื่อนในยามที่ไม่มีคลื่นโทรศัพท์และไฟฟ้าให้ใช้แต่นั่นก็หาเป็นใจความสำคัญที่จำเป็นและต้องการในยามที่บรรยากาศเช่นนี้ที่นานๆจะมีโอกาสได้สัมผัสสักครั้งหนึ่ง เ
สียงเตนาของครูหนุ่ยดังขึ้นอีกครั้งในช่วงเช้าในบ้านกลางนาพร้อมๆกับอาหารเช้าที่แม่คำแม่ของครูหนุ่ยขึ้นมาทำให้กินที่โฮมสเตย์แม่คำมักจะแต่งชุดประจำชนชาติอยู่ตลอดเวลาและแม่บอกกับผมว่าปัจจุบันการแต่งกายแบบนี้เริ่มใส่กันน้อยลงตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนไปแต่แม่คำก็ยังชอบที่จะแต่งกายแบบนี้ในทุกๆวันและแม่คำเองมักจะชอบที่จะเดินจากตัวหมู่บ้านขึ้นมาที่นาขั้นบันไดมากกว่าที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์ออกมาเพราะถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวและแม่คำบอกกับผมว่าในสมัยก่อนก็จะเดินมาทำนาทำสวนบนดอยแบบนี้เป็นปกติโดยในตะกร้าที่สะพายอยู่ข้างหลังจะมีวัตถุดิบในการทำอาหารติดมาด้วยพออาหารทำเสร็จผมกับครูหนุ่ยก็นั่งกินด้วยกันพร้อมกับกาแฟที่ครูหนุ่ยจัดแจงทำให้ผมดื่มเพราะวันนี้ครูจะพาเข้าไปดูแหล่งที่เป็นต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงเหล่าต้นข้าวในนาแห่งนี้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พักมากนักนี่คือม่อนอังเกตนะครับโอ้หมอกเพียบเลยแบ่งมาทางนี้หน่อยเป็นว่าเป็นสวนเมี่ยงที่แบบมีน้ำไหลผ่านเลยนะครับภายในสวนที่อยู่ห่างจากหลังบ้านไม่มากนักในอดีตที่นี่เป็นแหล่งปลูกชาใบเมี่ยงที่ชาวบ้านสมัยก่อนนิยมจะปลูกกันในหมู่บ้านเพราะเป็นใบชาที่ในอดีตตลาดทางภาคเหนือเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากและจะมีพ่อค้าจากในเมืองเข้ามารับซื้อภายในหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้งการมีไม้ใหญ่ที่เป็นเหมือนร่มเงาให้กับต้นชาใบเมี่ยงชาวบ้านจึงให้ความสำคัญเป็นอย่างมากของการมีป่าไม้แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปชาใบเมี่ยงได้รับความนิยมน้อยลงเพราะมีพืชชนิดอื่นเข้ามาทดแทนตามยุคตามสมัยสวนชาใบเมี่ยงแห่งนี้เจ้าของจึงปล่อยให้รกร้างภายใต้ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้อ๋อนี่ก็เป็นสวนชาหมดเลยเหรอตรงเนี้ยครับหลังจากเดินเข้ามาในป่าได้ไม่ถึง10 นาทีเสียงแว่วๆที่ดังอยู่ไม่ไกลมากนักเป็นเสียงของน้ำตกขนาดเล็กที่มีอยู่หลายแห่งและมีลำธารน้ำที่ใสสะอาดไหลผ่านอยู่ทั่วพื้นป่าแม้ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักแต่น้ำในลำธารก็ยังใสราวกับกระจกบ่งบอกได้ว่าป่าไม้ได้ทำหน้าที่ซับน้ำฝนเอาไว้แล้วค่อยๆ คลายออกมาสิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจเมื่อมาถึงน้ำตกชั้นที่1มี2 สิ่งแรกคือลักษณะภูมิทัศน์ของน้ำตกแห่งนี้สวยงามเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อยเหมือนกับว่ามีใครมาออกแบบสร้างไว้เพียงแต่ผู้สร้างคือธรรมชาติที่ได้จัดเรียงไว้อย่างสวยงามมองผิวเผินเหมือนสวนน้ำตก
ที่อยู่ในโรงแรมหรูระดับ 5 ดาว สิ่งแปลกใจที่ 2 คือเรื่องของเม็ดทรายของน้ำตกที่นี่จะมีเม็ดละเอียดและมีสีทองผสมอยู่มองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจนสะท้อนแสงระยิบระยับเมื่อมีแสงส่องลงมาตกกระทบดูทรายเนาะอันนี้มันเหมือนมีสีทองว่ะเห็นเนาะเห็นเกล็ดที่เป็นทองเนี่ยแต่ไม่ใช่ทองนะ ถ้าใช่นี่รวยแล้วนะคืออยากจะบอกว่ามันแบบใสจนแบบเป็นเกล็ดสีทองเลยอะทรายในแม่น้ำนี่นะต้องปีนนะครับที่สายไฟเขาวันหลังจากออกแรงปีนป่ายขึ้นมาจากน้ำตกชั้นที่ 2แล้วมาต่อยังชั้นที่ 3ภายใต้น้ำตกขนาดเล็กที่สวยงามที่ต้นทางของน้ำตกแห่งนี้จะอยู่ที่ภูเขาใกล้ๆไม่ไกลมากที่ผู้คนทั่วไปรู้จักในนามม่อนอังเกตซึ่งม่อนอังเกตจะอยู่ภายใต้เขตของ3พื้นที่คืออำเภอเสมิงอำเภอแม่แตงและจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยชั้นนี้ชาวบ้านจะใช้ทำระบบประปาภูเขาโดยต่อท่อลำเลียงขึ้นมาเพื่อนำน้ำแห่งนี้ไปใช้ในหมู่บ้านครูหนุ่ยกับผมเราหยุดพักกันที่น้ำตกชั้นที่3ด้วยอากาศที่เย็นสบายเพราะอยู่ที่สูงครูหนุ่ยจึงได้เล่นเตหนาที่นี่ระหว่างที่นั่งพักซึ่งในสมัยก่อนชาวบ้านก็มักจะสะพายเตหนาเข้าไปทำนาทำสวนเพื่อเป็นการผ่อนคลายระหว่างพักผ่อนด้วยบรรยากาศในน้ำตกเสียงของน้ำที่ตกจากที่สูงกับเสียงเตหนาของครูหนุ่ยฟังดูผ่อนคลายสงบและยากที่จะหาบรรยากาศแบบนี้ได้จากที่ไหนแต่หากจะหาได้ภายในหมู่บ้านปางมะโอที่กระท่อมปลายนาของครูหนุ่ยในวันธรรมดาครูหนุ่ยจะสอนหนังสือนักเรียนที่โรงเรียนบ้านแม่ไคล้ที่อยู่ติดกับหมู่บ้านปางมะโอในวิชาภาษาอังกฤษแต่ด้วยความชอบทางด้านดนตรีจึงหัดเล่นทั้งกีตาร์และเตหนาในยามว่างโดยแต่ละเพลงของครูหนุ่ยจะแต่งขึ้นในเนื้อหาของเพลงจะกล่าวถึงเรื่องต่างๆรอบตัวในหมู่บ้านและรวมถึงเรื่องราวสอนใจต่างๆเพื่อที่ปุญญาลอลีเพื่อต่อเกิดดาทอเกเพื่อแพ้ลอลีสุนาเกียบเรือโพดีขานาเกียบเรือโพดีและตัวโนที่โพนี่เปอร์สนีและตัวโนโพนี่เปอร์สนีเพื่อสุกุสวยอดอเปอร์บาสนีวินิตาอาสเลเปอร์เลกีมีปะปะเลเพลเลโวพักเล
ผมเมเตอร์พอในแกลบนเนก็แค่ผมไม่หับพลอกแลดอกผมไม่ดีแลเล่นแลเพื่อแลโกบาเลอตาแค่ผมไม่หับพลอกแลดอกผมวีโกคีไกลอีเซนนาแกก็แกแกลหูดี อย่าทอดทิ้งลืมเลือนน้ำบ่อหลังอย่าไปหวังพึ่งพาแต่น้ำบ่อหน้าผู้เฒ่าผู้แก่เดินทางคำหาเส้นทางยิ่งคนเจอยิ่งทำรู้ยิ่งทำยิ่งเป็นเมื่อเราลงทางเรายังดื้อไปยิ่งลงเส้นทางข้างหน้าอย่าพบทางรกทางตันเมื่อเราลงทางคิดหาทางย้อนคืนกลับเส้นทางไม่ไกลเกินจากคนหาคำตอบเส้นทางที่เดินอาจจะมีหลายเส้นทางสำคัญที่เราจะเลือกเดินไปทางไหนวิถีท้องถิ่นจริตความเชื่อสัมพันธ์คือองค์ความรู้สังสมกันมาเนิ่นนานมารวมประสานถักทอใส่ใยปัญญานำความเข้มแข็งและสุขกลับคืนชุมชนมีโอเลยเลยคลยูเก็บเตนาลายอให้เก็บเตนาลาละครูนานานาชอมีโอเลยปูทุให้เก็บเตนาหูสวะให้เก็บเตนาหูละครูนานานาเกินหน้าชมมีโอเตือนโอบายอตาเกิดโตสาหิโนยอตามาโลละครูนานานาโดเกินหน้าชมมีเกเมเตือนโอบาตาตาเตสาหิโนยอตาเตละครูนานานาเกิดเชื่อโคชมมีเวเบอร์ยัวลุยัวเกลเตอโอเลยัวเลยัวเกลเตอโอเลละครูนานานาเกิดเชื่อโคชมมีเวเบอร์ยัวลุยัวเกลเตอยัวเลยัวเกลเตอโอเลละครูนานานามีโอบาชอเดที่ตะดีอลอเลอเปก็ตะดีอลอเลอเปละครูนานานา
ายอยู่เนี่ยหลายนี่ซึ่ง คือ เขาก็เลย เขาแบ่งเขตชัดเจนนะของนี่ของหมู่บ้านนี้นี่ ใช่ครับเพราะว่ามันมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรน้ำนี่เนาะไหลนี่เนาะ ครับ แล้วก็เขาบ้านเขาอยู่ใกล้ทางนี้เขาก็มาทางนี้บ้านของเราอยู่ใกล้ทางนี้ก็มา แล้ว ทำ ตอนทำนาก็เรียกว่าเอามือใช่หรอ ใช่ครับ แล้วคือแบบต่างหมู่บ้านนี่มาช่วยหรือว่า ภายในหมู่บ้านนะครับเพราะว่า ของใครของมัน ไกลเนาะ ครับ อันนี้เมื่อก่อนเขาก็แลกกันนะเพราะว่ามันไกลเมื่อก่อนนี้ไกลแล้วก็เดินทางลำบากเนี่ย ครับ เขาก็แลกกัน เดี๋ยวเราไปไหนต่อ ไปไหม ตรงไหน มาโบนนู่นไกลอยู่ ไกลไหมอีกไกลประมาณ ประมาณ400 เมตรถึงนะ 400 เม ป ตร ระมาณนั้นไปไหมครับ มันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ไป มันมาแล้วมันต้องเอาให้สุดซอย หลังจากเดินทวนกระแสน้ำขึ้นมาจากแนวน้ำตกลำธารผมก็มาเจอนาขั้นบันไดที่อยู่จุดที่สูงที่สุด และผืนนาที่นี่มีความพิเศษคือ เป็นนาขั้นบันไดที่แรกๆในหมู่บ้านแห่งนี้ ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นในการตั้งถิ่นฐานแรกๆในการทำกินของชาวบ้านในหมู่บ้านปางมาโอ ต้นน้อยนะครับต้นใหญ่โอ้มันใกล้จากอันนี้แล้วเราเนี่ยนี่ครับเห็ดโคนนะครับ ต้นโตๆเลยใหญ่มาก เดี๋ยวหิวเข้าแล้วนะครับอันนี้ถ้าเจอครับ2 วันที่แล้วนี่น่าจะพอดี แต่ก็ยังหนุ่มอยู่นะมีออกมาเลยมีเป็นสวย อันนี้อาหารกลางวันเราเนาะ ครับ ได้เมนู อันนี้เขาเรียกว่าเห็ด เห็ดโคนครับ เห็ดโคนกินได้100%นะครับ 100%อย่างเยอะเลยนะเนี่ยนี่อันนี้ใหม่ โอ้ นี่ครับ เห็ดโคนหรือเห็ดปวกมักจะพบได้ในป่า ถ้าเราพบเห็ดโคนได้ที่ไหน แสดงว่าที่แห่งนั้นใต้ดินจะมีรังของปวกทำรังอยู่ เพราะเห็ดโคนจะเจริญเติบโตได้ต้องอาศัยปวกในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่ปลวกได้กินเข้าไป แต่ก็ใช่ว่าเห็ดโคนจะสามารถขึ้นได้ทุกที่ที่มีป่า เพราะต้องอาศัยปัจจัยหลาย ๆ อย่างในการเจริญเติบโต เช่น สภาพแวดล้อม อุณหภูมิ และความชื้นที่เหมาะสม จึงเป็นเหมือนความโชคดีของผมที่มีโอกาสได้ลิ้มลองเมนูอาหารกลางวันที่ทำจากเห็ดโคนที่ขึ้นอยู่ห่างจากหลังบ้านเพียงไม่กี่10 เมตร เพราะครูบอกกับผมว่าปกติตรงจุดนี้เห็ดจะออกแค่ปีละครั้ง แต่ในปีนี้ออกถึง2 ครั้ง ซึ่งประจวบเหมาะกับวันที่ผมมาพักที่นี่พอดี ครับ อันนี้เป็นเห็ดเฉพาะฤดูฝนนะ ใช่ครับน่าจะยังไม่มีใครเพาะได้นอนหรือว่าเพาะได้นะโอเคได้เยอะนะครับ1 หม้อใหญ่ ตามน้ำพริกก็อร่อยนะครับ ไปแล้วมาแวะแอลพอ การประกอบอาหารของชาวกะเหรี่ยง ถ้าเป็นแกงนิยมจะทำเป็นแกงน้ำใส แต่มีรสชาติที่ครบรส
ทั้งเปรี้ยวเค็มหวานอย่างละนิดหน่อยโดยใช้ส่วนผสมขั้นพื้นฐานที่หาได้จากที่ปลูกไว้ข้างๆบ้านเช่นข่าตะไคร้รากผักชีกระเทียมและพริกขี้หนูโดยจะต่างจากเมนูของคนในเมืองที่เน้นความเข้มข้นของเครื่องแกงและน้ำปรุงรสต่างๆเป็นหลักอาหารมื้อกลางวันของวันนี้เมนูที่ทำจากเห็ดโคนและข้าวสวยร้อนๆแค่นี้ก็เพียงพอกับการกินอยู่และใช้ชีวิตตามวิถีของชาวปากากยอและแน่นอนเสียงเต้นนาของครูหนุ่ยก็ยังคงดังขึ้นหลังจากมื้ออาหารกลางวันได้ผ่านไปความหมายของชิบะคอเนี่ยก็คือแปลภาษาตามกะเหรี่ยงที่ครูหนุ่ยนะครับเจ้าของโฮมสเตย์เขาบอกผมมาก็แปลว่าบ้านที่ติดอยู่กับนาอะไรประมาณแบบนี้ครับเพราะว่าเป็นสำเนียงภาษาของชาวกะเหรี่ยงเขานะครับซึ่งตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ครูหนุ่ยนะครับจะเอาไว้เตรียมทำกับข้าวแล้วก็นั่งสังสรรค์ภายในครอบครัวอะไรประมาณนะครับถ้าใครอยากจะมากางเอาเต็นท์มากางนอนตรงนี้ก็มาได้นะครับแล้วทีนี้เราอาจจะ walk in เข้ามาแล้วมีลูกค้ามานอนพักเราก็เอาเต็นท์มากางตรงนี้ได้ครับซึ่งเดี๋ยวคืนนี้ผมจะกางเต็นท์นอนตรงนี้อีก1คืนนะครับหลังจากที่ตอนแรกคิดว่าผมจะนอนสักคืนเดียวก็พอนะครับแต่ตอนนี้ติดใจบรรยากาศที่นี่ครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นนาขั้นบันไดครับคือผมอยากจะบอกว่านะครับนาขั้นบันไดในหมู่บ้านปางมาโอเนี่ยไม่ได้มีอยู่ที่เดียวนะครับเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยจะกระจัดกระจายทั่วไปในพื้นป่าแห่งนี้ครับแล้วก็พื้นป่าในหมู่บ้านปางมาโอเนี่ยเป็นพื้นป่าที่ผมกล้าพูดเต็มปากได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์อย่างสูงเลยนะครับตอนนี้หลังจากที่ไปเดินป่ามาแล้วเนี่ยตอนนี้ก็กินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วรู้สึกเพลียนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวจะเอาหมอนขึ้นมานอนอยู่ข้างบนเนี่ยครับผมแล้วก็เย็นๆค่อยขนเต็นท์ขึ้นมากางนอนครับตอนนี้เป็นช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับถึงแม้จะมีแสงแดดส่องอะไรประมาณครับแต่ผมอยากจะบอกว่าที่หมู่บ้านปางมาโอเนี่ยอากาศเย็นมากเลยครับเย็นสบายแล้วก็ถ้าใครที่แบบอยากจะนอนหลับชอบกินอิ่มแล้วนอนหลับช่วงกลางวันเนี่ยผมคิดว่าไม่รอดแน่นอนครับนอนหลับแน่นอนครับผมแม้เตนาจะมีเสียงที่ไพเราะโทนของเสียงสื่อได้ถึงความสงบและเรียบง่ายและเล่นไม่ยากแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทั้งหมู่บ้านมีครูหนุ่ยเล่นได้อยู่คนเดียวซึ่งครูหนุ่ยได้ใส่เข้าไปในกิจกรรมยามว่างของนักเรียนที่โรงเรียนบ้านแม่ไคร้ของทุกๆวันศุกร์เพื่อให้นักเรียนในท้องถิ่นได้ร่วมช่วยกันอนุรักษ์ไม่ให้เสียงของเตนาสูญหายไปตามกาลเวลาเหมือนหมู่บ้านปากกยอหลายๆที่ไร้ผู้สืบสานกับเรื่องราวเล็กๆที่ฟังดูอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สำหรับผู้หลงใหลในเสียงดนตรีท้องถิ่นดูจะเป็นเรื่องสำคัญที่จะพยายามให้เสียงอยู่คู่กับธรรมชาติและพื้นป่าแห่งนี้ในรุ่นต่อๆไป
และเสียงเตหนาของครูหนุ่ยเองก็พร้อมต้อนรับนักเดินทางหรือใครสักคนที่เดินทางผ่านมาในกระท่อมหลังเล็กที่ตั้งอยู่ปลายผืนนาแห่งนี้ในหมู่บ้านปางมะโออำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แกว่ารู้จักแกว่าเจ๊จ่าแกว่ารู้จักแกว่ารวยจ่าแกบุญจ่าบุญพอจ่าแกว่าดับปุตนาสู้เนี่ยว่าแกคือเหมือนนุ่นมีทอละทอนโอ้ชูเปเป็นมือคือฟรีพวกแล้วก็ตาแค่พวกแล้วชูได้ชาติบาอยู่ว่าก็มีเด่นเนาะ แปลว่าอย่างครับแม่ ขอให้พระเจ้าอวยพรอยู่ดีสบายมีความสุข ครับ สุขภาพแข็งแรงยืดยืนนะครับ ขอบคุณนะแม่ครับ ครับสวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวมาอีกครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ